สวัสดีครับก็วันนี้เรามีของชิ้นใหญ่เลยนะครับก็เป็นโอ้คืออะไรครับให้ทายมาเซี่ยวมีอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่ามันคืออะไรอ่าโอเคชดานโอเคสิ่งแรกที่เจอนะครับก็คือคู่มือนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับคู่มือว่าจะเป็นภาษาอะไรโอเคคู่มือเป็นภาษาจีนนะครับคู่มือเป็นภาษาจีนคู่มือเป็นภาษาจีนแล้วก็อันนี้อะไรจากนั้นเปิดขึ้นมา1 2 3ชดานโรบอทนะครับ Xiaomi โรบอทนะครับโอ้ตั้งหน้าตั้งหลังนะครับแกะยังไงครับนี่โอเคเอามาปึ๊บขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาจากเครื่องก่อนโอเคไม่หลุดฝุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวไว้ข้างๆก่อนหมดแล้วนะครับเป็น power cord นะครับแล้วก็จะมีตัวที่ตัดเวลาเส้นผมเข้าไปติดนะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดกันแล้วก็ตัวอันนี้เป็น base station นะครับก็คือตัวที่ docking นะครับเวลาเขาจะชาร์จไฟนะครับเขาก็จะกลับมาตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับอันนี้เอาออกก่อนโอเคก็อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับแกะออกมาแล้วนะครับก็จะเจอตัวเครื่องนะครับเจ้าตัวXiaomi Robot Vacuum นะครับแล้วก็จะมีสาย power cord นะครับอันนี้ซื้อจากศูนย์ในเมืองไทยนะครับก็ได้ปลั๊กเป็นประเทศไทยจริงๆแล้วปลั๊กนี้คือปลั๊ก US นะครับโอเคแล้วก็จะมีตัวที่เอาไว้ทำความสะอาดเวลามันมีเส้นผมไปติดหรืออะไรนะครับก็เอาเนี้ยหวีมันออกมาแล้วก็ตัดมันตรงนี้ครับมันจะเป็นมีดอยู่นะครับเป็นเหมือนคัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าจะดูดีๆนะครับเป็นเหมือนคัตเตอร์อยู่ตรงปลายนะครับโอเคเอาไว้ตัดพวกเส้นผมหรือว่าสิ่งที่มันมาติดกับตัวนี้นะครับเปิดให้ดูข้างหลังนะครับตัวนี้เอาไว้ตัวทำความสะอาดนะครับก็คือเอาไว้เกี่ยวดึงมันออกมาดึงมันปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับไว้เกี่ยวไว้ก็ตัดที่เส้นผมที่มันติดนะครับโอเคนะครับแล้วก็โอเคแล้วก็อาจจะมี docking station ตรงนี้นะครับตอนนี้มันหลุดแล้วครับเราหันหลังไปหันหลังมาครับเดี๋ยวเปิดฝาดูนะครับโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์Wi-Fi นะครับแล้วก็ reset นะครับไฟว่ามัน connect กันอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ปุ่มเปิดเครื่องครับอันนี้ก็คือปุ่มกดอันนี้น่าจะกลับไปที่ home นะครับแล้วก็มาดูตัวช่องเก็บขยะนะครับก็นี่เขาก็สอนวิธีการใช้งานนะครับก็คือกดตรงนี้แล้วดึงขึ้นแล้วก็เปิดฝาแล้วก็ไปทิ้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับเปิดออกมาปุ๊บก็จะเจออันดับแรกที่เราเห็นสังเกตครับก็คือตัวฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์นี่เรียกว่าเป็น HEPA ฟิลเตอร์นะครับเป็นฟิลเตอร์ละเอียดนะครับก็กรองparticle ฝุ่นละเอียดได้ 2.5 ไมครอนนะครับอันนี้ก็น่าจะกรองได้ประมาณ 95% นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดนะครับก็ดันลงมาอย่างนี้นะครับเอาขยะไปเททิ้งนะครับอย่างเหมือนอย่างที่มันบอกในรูปนี้นะเปิดปุ๊บแล้วก็เทนะครับลงถังขยะไปเททำไมเวลาเทมันบอกว่าให้เทด้านนี้นะครับเปิดปุ๊บแล้วให้เทด้านนี้โอเคเปิดให้เทด้านนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเตะตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับตรงนี้
ก็ใส่กลับเข้าไปก็แค่วางไว้เฉยๆส่วนตัว HEPA filter นี้เป็นถ้ามันหมดอายุเดี๋ยวมันจะมีบอกในแอปของมันนะครับถ้าหมดอายุก็คือเปลี่ยนนะครับอันนี้ล้างไม่ได้นะครับโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคเปิดไว้ก่อนโอเคส่วนต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ docking station โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับก็ตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็นอินฟราเรดหรืออะไรนะครับเซนเซอร์นะครับส่วนข้างล่างนี้จะเป็นตัวคอนแทคกับตัวเจ้าเครื่องนี้นะครับเวลามันชาร์จแบตนะครับมันก็จะกลับเข้าไปเสียบกลับเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บแล้วมันก็จะติดกันแล้วมันก็คงจะเป็นที่ชาร์จไฟให้เครื่องนะครับโอเคข้างล่างก็จะมีตัวยางให้นะครับกันลื่นให้ด้วยนะครับโอเคส่วนข้างหลังก็จะเป็นไว้ใส่สายไฟนะครับแล้วก็ดูดีนะครับมีช่อง Cable Management มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองใส่เลยแล้วกันนะครับโอเคเปิดขึ้นมานะครับแพคเกจจิ้งเสี่ยวหมีนี่ทำมาดีมากเลยนะครับน้องๆ Apple อีกแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเสียบเลยนะครับก็โอเคเสียบข้างๆนะครับอันนี้นะครับก็จะมีเคเบิลไทยไว้ให้มีเคเบิลแมネจเมนต์ไว้ให้นะครับก็เผื่อเราอยากจะสายมันยาวเกินไปเราก็มาม้วนอันนี้รอบหนึ่งนะครับจะออกด้านนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะออกด้านนี้ใช่ไหมเราก็มาด้านนี้ของเราน่าจะออกด้านนี้เปลี่ยนดีกว่าฟึบโอเคเสร็จแล้วก็ปิดนะครับจะมีล็อกอยู่นะครับโอเคโอเคเรียบร้อยนะครับสำเร็จโอเคก็อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับหมดละเดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันดูครับเชื่อมปลั๊กไฟ